สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 16-31 ธันวาคมนะคะการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันนะดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปนะคะอะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเรื่องความรักเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะฝากกดติดตามเพจ Facebook ไว้ด้วยเพราะว่าจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนของทุกเดือนค่ะสำหรับชาวธนูบอกเลยว่าครึ่งเดือนหลังของธันวานะคะส่งท้ายปลายปีดาวศุกร์มาอยู่ที่เรือนชะตาคุณและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรตำแหน่งดีมากมาอยู่ในเรือนชะตาคุณเลยเพราะฉะนั้นเสน่ห์ดีเสน่ห์แรงนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารการพูดการเจรจานะคะกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์หรือในบางคู่อาจจะมีความรักซ้อนได้เพราะว่าพุธกับศุกร์มาอยู่คู่กันเป็นดาวคู่ลุ่มหลงมัวเมาเหมือนกันต้องระวังในเรื่องความรักซ้อนและดาวพุธมีความเสื่อมเพราะฉะนั้นระมัดระวังการสื่อสารคำพูดประมาณนี้นะคะในส่วนของคนโสดส้มบอกเลยว่าน่าจะมีคนเข้ามาแบบหัวบันไดไม่แห้งมาให้คุณได้เลือกนะมาให้คุณได้เลือกแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆพิจารณาก็แล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเร่งรีบนะคะหรือพิจารณาได้ไม่ดีพอเราอาจจะพลาดได้นะก็อย่างที่บอกไปว่าพุธกับศุกร์เป็นดาวที่ต้องระมัดระวังนะคะเราอาจจะเจอคนที่เรารู้สึกชอบมากมีเสน่ห์มากแต่ว่าเขาอาจจะอยากให้เราไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนอันนี้ก็ต้องดูให้ดีพูดง่ายๆว่าถ้ารักษาคุณค่าของตัวเองไว้คนที่เข้ามาเขาก็ไม่กล้าที่จะลดคุณค่าเราต้องบอกแบบนี้นะคะเอามาดูกันที่ไพ่กันบ้างเริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนเป็นคนที่คบหรือคุยกับเรามากกว่า6 เดือนขึ้นไปนะคะถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยใบแรกนะคะได้ไพ่ควีนไม้เท้าควีนไม้เท้าหัวกลับส้มมองว่างานเนี้ยเกี่ยวข้องกับบรรดาแม่จริงแม่ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมีแน่นอนเพราะขึ้นแต่ไพ่แม่บางคนไม่เห็นด้วยแม่บางคนเห็นด้วยเข้ามาบงการในเรื่องความสัมพันธ์แน่นอนบอกเลยนะคะเนี่ยขึ้นไพ่ The Empress หัวกลับอย่างเงี้ยมันมีผู้คนน่ะที่อยู่รอบข้างที่เป็นผู้หญิงนะคะอันนี้เป็นชาววันศุกร์ชาวพฤษภชาวตุลก็ได้นี่มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมีแต่ไพ่แม่บอกเลยนะมีแต่ไพ่ใบใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องความสัมพันธ์ทำให้รู้สึกอึดอัดใจหรือในบางครั้งนั้นมันเป็นเรื่องของการที่เราอยู่ในระหว่างการพิจารณาในการศึกษาดูใจแล้วอาจจะมีการดูใจมากกว่า1 คนก็ได้เพราะว่าไพ่ The Empress เนี่ยเป็นคนที่อาจจะมีการพูดคุยหรือศึกษากับคนมากกว่า1 คนขึ้นไปก็ได้นะคะประมาณนี้ก็ได้นะคะมันเหมือนกับว่าบอกคนที่เราคุยว่าคุยคนเดียวแต่จริงๆอาจจะคุยหลายคนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะขึ้นไพ่เด็กถือดาบหัวกลับอันเนี้ยมันอาจจะมีการบล็อกกันไปนะคะไม่พูดกันไปประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่ส้มมองว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามในความสัมพันธ์ปัญหาความอ่อนไหว10 ถ้วยหัวกลับความรู้สึกว่าคนรักเอาเปรียบเรานะคะความรู้สึกว่าเราโดนกดดันจากผู้ใหญ่นู่นนั่นนี่ความรู้สึกที่ว่าคนรักอาจจะทำไม่ซื่อกับเราหรือบล็อกเราไปนะคะอะไรประมาณนี้ต่างๆส้มมองว่าคุณยังตัดกันไม่ขาดนะแล้วมันมีเรื่องเงินเข้ามาด้วยส้มถึงได้บอกว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะส่งเสริมกันและทำให้ใครบางคนในความสัมพันธ์ยังรู้สึกดีอยู่ที่ได้รับการซัพพอร์ตในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีคือมีคนนี้ในเรื่องความรับผิดชอบหรือชีวิตโดยรวมมันไม่ได้ขัดแคลนพอเวลามันมีปัญหาเหล่านี้เข้ามามันเลยกลายเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเป็นเรื่องเล็กสำหรับในบางคู่แต่ในบางคู่ส้มก็ต้องมองว่าในบางคู่มันก็อาจจะถึงจุดที่
จะต้องมีการไม่ไปต่อได้เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เปราะบางโดยเฉพาะคำพูดนะให้เรามาระวังนะคะในบางคู่ตัดกันไม่ขาดเพราะว่ามีไพ่ก้าวดาบหัวกลับขึ้นตัดกันไม่ขาด เป็นความรู้สึกที่เราอยากให้คนรักเข้ามาเข้าใจเราลึกๆนะว่าจริงๆเราไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรมากมายแต่เราต้องการความเข้าใจการไม่เอาเปรียบกันในเรื่องการเอาใจใส่มากกว่าถ้ามาเปย์ให้เราแต่ไม่เอาใจใส่ไม่โรแมนติกหรือว่าแบบไม่เข้าใจเราลึกๆคำพูดที่เหมือนไม่เข้าใจเราเรารู้สึกไม่โอเคตรงนั้นประมาณนี้นะคะส้มเลยมองว่าในเรื่องภายนอกไม่มีอะไรที่เป็นปัญหามากแต่มันเป็นเรื่องภายในจิตใจที่เราต้องการการเติมเต็มมากกว่าเอามาดูกันนะคะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวธนูนะเขาคิดอย่างไรทำอย่างไรกับชาวธนูบ้างชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลขึ้นไพ่เทนออฟสวอร์ดมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดหรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะป่วยหรือมีความเครียดมากๆอยู่ด้วยก็ได้นะคะหรืออาจจะมีการเอาเรื่องเก่ากลับมาพูดใหม่ความสัมพันธ์ถ้าเกิดไม่ชัดเจนมันจะมีการจบหรือบล็อกกันไปเลยเพราะว่าเขาอาจจะมีคนเก่าดึงรังอยู่ก็ได้นะคะอันเนี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันดีอาจจะตัดขาดกันลำบากหรืออาจจะมีปัญหากันได้ในช่วงหนึ่งซึ่งกำลังใจสำคัญมากๆเลยกับไพ่10 ดาบเนี่ยนะคะเทนออฟคัพส์กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอันเนี้ยปัญหามันเกิดจากความเหนื่อยความล้าความรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบอารมณ์ต่างๆนะเพราะฉะนั้นระวังเปราะบางเหมือนกันนะคะเทนออฟคริสตัลอันนี้ก็เปราะบางชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะส้มมองว่าปัญหาหลักๆคือการที่ต่างคนต่างต้องไปทำเงินหรือต้องอยู่กับญาติของตัวเองจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ขาดแคลนในเรื่องเงินนะในบางคู่ใช่อาจจะมีการขาดแคลนในเรื่องเงินเลยเป็นปัญหาแต่ในบางคู่มันเป็นเรื่องของการไม่มีเวลาให้แก่กันเพราะต้องไปทำเงินหรือไม่มีเวลาเพราะมีเรื่องของบรรดาญาติเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ปลีกตัวมาไม่ได้อย่าเธอไม่ชอบฉันอย่าฉันไม่ชอบเธออะไรประมาณเนี้ยก็ได้มีความแตกต่างในเรื่องของฐานะเชื้อชาติศาสนาวัยประมาณนี้นะคะซึ่งทำให้แบบความสัมพันธ์มันมีปัญหาได้ช่วงนี้ต้องจับมือกันให้แน่นนะคะส้มมองว่าในเรื่องความสัมพันธ์อันนี้มารวมกันนะคะถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณนะมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะมาขยายความคนของคุณด้วยผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวธนูนะคะส้มมองว่าณตอนนี้อารมณ์เขาไม่ค่อยคงที่มากๆมันมีความเครียดความหนักหน่วงมากๆในการเลือกอะไรต่างๆแต่ส้มคิดว่าแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามถ้าคนที่คบกันมาในระยะเวลาหนึ่งโดยที่แพชชั่นมันยังอยู่ส้มมองว่าน่าจะยังไม่ตัดขาดกันหรอกอาจจะมีแก็บช่วงที่แบบว่าหยุดความสัมพันธ์ไปคือหยุดความสัมพันธ์แต่ไม่ได้เลิกก็ได้นะแต่ในบางคู่ก็ต้องบอกว่าเปราะบางสำหรับการที่จะไม่ไปต่อกันจริงๆเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องปัญหานะมีทั้งเรื่องคนรักเก่านะอาจจะเป็นเรื่องความรักสามเศร้าหรือมันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเป็นเรื่องของบรรดาญาติๆก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะมาดูกันที่คนโสดมีใครเข้ามาไหมคนโสดจะมีสายเปย์เข้ามานะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันสายเปย์เลยมีเข้ามานะคะเราอาจจะไปชอบคนที่มีเสน่ห์มากๆชาววันศุกร์ชาวพฤษภชาวตุลก็ได้นะคะซึ่งคนนี้เขาอาจจะมีคนที่คุยเยอะก็ได้นะคะแล้วก็นอกนั้นถ้าจะมีนะส้มมองว่าโดดเด่นที่ชาวธาตุดินมากๆคือชาวธาตุดินด้วยความที่ว่าน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีฐานะมากกว่าหรือแตกต่างกันเรื่องอายุอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องคนรอบข้างที่มาตั้งแต่แรกเลยนะคะในบางคนแม่ก็อยากให้มีแฟนแล้วนะชาวธนูเนี่ยบางคนญาติผู้ใหญ่อยากให้มีแฟนนะคะหาคนรักมาให้อยากให้ได้กับคนนั้นคนนี้แต่เรารู้สึกไม่เอาเราอยากเลือกเองเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองประมาณนั้นเลยนะคะตัวคุณเองจริงๆยังไม่ได้รีบร้อนอยากจะมีครอบครัวนะคะคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินการงานมากกว่าด้วยซ้ำนะแต่กับการที่มีแฟนหรือว่าอะไรบางทีเราทนกับคำถามที่แบบมาถามเราซ้ำๆก็มีไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าการมีครอบครัวมันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวหรือสร้างเงินได้อย่างที่เราต้องการคุณโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินมากเลยนะช่วงเนี้ย
โฟกัสกับความฝันการทำงานค่อนข้างหนักต้องบอกแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาถ้าเข้ามาไม่ถูกจังหวะคุณก็ไม่เอาเหมือนกันเลยนะคะในเรื่องของคนโสดที่มีคนเก่านะโสดที่มีคนเก่ามีกลับเข้ามาไหมมีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลอาจจะตัดคุณไม่ขาดแต่ว่าแบบไม่ได้เข้ามาตรงๆนะมาสะกิดคุณอะนะคะถามว่านอกนั้นมีกลับเข้ามาหรือเปล่ามีนิ่งๆรอให้เราเข้าไปมากกว่าชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะอาจจะรอให้เราเข้าไปโดยส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าถ้าจะมีคนเก่ากลับเข้ามาก็ได้นะไม่ติดแต่ถ้าจะให้เรากลับไปทุ่มเทไปง้อเขาโดยที่เราไม่ได้ผิดหรือแม้บางครั้งเราจะผิดก็ตามคือเรารู้สึกว่าเราอยากมูฟเราอยากอยู่นิ่งๆเราเอาหัวจิตหัวใจเวลาไปทำงานดีกว่าแต่ถ้าใครจะกลับเข้ามาก็ได้นะแต่เราจะโฟกัสงานมากกว่าเหมือนกัน คุณไม่สามารถเปลี่ยนเราได้เรายังเป็นคนเดิมถ้าคุณเข้ามาแล้วหวังให้เราเปลี่ยน no เราไม่เปลี่ยนให้อยู่แล้วประมาณนี้เลยนะคะคือค่อนข้างมีความเข้มแข็งทางด้านค่อนข้างนิ่งอะช่วงเนี้ยเข้มแข็งทางด้านจิตใจมากนะคะในส่วนของคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6 เดือนเนี่ยคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6 เดือนจะเป็นการพูดคุยกันที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่เข้ามาฐานะเชื้อชาติศาสนาอายุที่แตกต่างมีเกณฑ์ที่จะทำให้ชาวธนูกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันอาจจะมีปัญหาอยู่ในสายตาอยู่ในการเพ่งเล็งของผู้ใหญ่ได้นะคะในส่วนของชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนั้นอาจจะเหมือนกับไม่ค่อยเข้าใจกันลึกๆปัญหามันคือความไม่เท่าเทียมในเรื่องของการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกด้วยประมาณนี้นะคะสุดท้ายคุณก็อาจจะเหมือนแบบอยู่นิ่งๆหรือปล่อยให้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่คือเหมือนคุณทำตัวเหมือนเดิมถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเริ่มไม่ใช่ตั้งแต่แรกนะเหมือนเวลาคุยไปแล้วเรารู้สึกว่าไม่ใช่แต่เราไม่แสดงอาการเราจะนิ่งเหมือนเดิมเลยไม่มีการแสดงอาการว่ารักมากขึ้นหรือว่าอะไรนะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยปล่อยให้อีกฝ่ายถ้าทนไม่ไหวก็ออกไปเองเราจะไม่เป็นฝ่ายปฏิเสธอารมณ์นั้นเลยนะคะมาดูกันที่ไพ่ Shadow Cap Tarot นะคะแนะนำวิธีการวางตัวอย่างไรบ้างเนาะ Three of Wands นะคะจริงๆไพ่ขึ้นเรื่องงานนะไพ่3 ไม้เท้าเนี่ยคือส้มมองว่าสำหรับคนที่มีคู่นะเลือกแล้วเลือกเลยนะคือเหมือนกับว่าเลือกแล้วก็ทำให้ดีไปให้สุดกับคนนี้ถ้าจะเลือกใหม่ก็ต้องทิ้งอันเก่าไปก่อนทิ้งคนเก่าไปก่อนคือจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่อยเริ่มไม่ใช่ว่าหาสแปร์มาคนเราจะถือไม้2 ไม้มันหน่วงมือกันไปปะมันไม่ปกติเนาะถือทีละไม้ประมาณนี้เลยถ้ารู้สึกว่าไปไม่ไหวนะคะก็ต้องหยุดกับไม้นี้แล้วต่อไปไม้ถัดไปประมาณนี้เลยทำให้มันเป็นสเต็ปแต่ถ้าเลือกแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรปัญหาที่เกิดขึ้นมันเรื่องเล็กน้อยก็ไปกันให้สุดทำให้เต็มที่สำหรับคนที่เป็นโสดระวังการไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นชัดมากนะคะระวังไปพัวพันกับคนที่ชีวิตเหมือนเขาเลือกแล้วมีคนที่เขาเลือกแล้วเขายังมาเอาเราไปเป็นตัวเลือกเพิ่มอันนี้ให้ระวังนะคะคนที่โสดอีกอย่างหนึ่งคือส้มมองว่าส้มมองว่าจริงๆคุณโฟกัสมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์จริงๆแล้วส้มมองว่าเหมือนไพ่จะบอกว่าเอาชีวิตคุณให้ดีหมายความว่าคุณต้องกลับมาให้คุณค่าตัวเองความฝันการทำงานอาชีพถ้าความรักมันไม่โอเคคุณต้องสร้างตรงนี้ให้ตัวเองรู้สึกพึงพอใจก่อนในเรื่องความรักเดี๋ยวมันมาทีหลังแล้วมันจะมาดีกว่าเดิมอย่างน้อยมันดีกับตัวเรานะการทำงานทำอะไรให้ดีอย่างน้อยมันดีกับตัวเราถ้าไม่มีความรักมาเราก็ภูมิใจในตัวเองแต่ถ้ามีมาเชื่อเถอะว่ามันจะดีกว่าเดิมเพราะตัวเราเองทำตัวให้ดีกว่าเดิมมันก็จะดึงดูดคนที่ดีกว่าเดิมเข้ามาด้วยค่ะนี่คือหลักแรงดึงดูดปกติเลยประมาณนี้เลยนะคะมาดูกันที่ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะแนะนำอะไรกับชาวธนูบ้างนะในเรื่องของพลังงานในเชิงบวกนะคะโอเคส้มมองเห็นถึงสัญญาณสิ่งรบกวนนะคะ distractions นะคะเนี่ยมีสิ่งรบกวนเห็นไหมมันมีในเรื่องของแบบ
ญาติคนรอบข้างคนรอบตัวที่ไม่เห็นด้วยกับความรักของเราแล้วพยายามพูดป่วนจิตป่วนใจโน่นนั่นนี่จับมือกันให้แน่นนะคะอย่าไปรับฟังคนที่เขาไม่ได้เห็นดีเห็นงามในความสัมพันธ์กับเราซึ่งชาวธนูดูออกฟังแต่คนที่เขาให้กำลังใจหรือตักเตือนในเรื่องที่มันเป็นเรื่องจริงและมีเหตุผลไอ้คำซุบซิบนินทาหรืออะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ไม่ต้องไปฟังนะคะจับมือกันให้แน่นไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้ายังใช้ได้อยู่นะเก่าแต่ยังใช้ได้เลือกมาอะไรที่ได้ก็ใช้อะไรที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้อะไรที่ตกยุคก็ไม่ต้องเอามานะคะ Angel of Well นะคะส้มมองว่าหลายๆคู่เป็นคู่พารวยจริงๆเป็นคู่ที่นำพากันได้ดีในเรื่องของการเงินและความรุ่งเรืองมากๆแต่ว่ามันอย่างที่บอกมันมีอุปสรรคปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจโน่นนั่นนี่บางคู่อาจจะมีเรื่องความรักสามเศร้าความไม่เข้าใจการประชดประชันอารมณ์ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะอย่าเอามาเป็นอุปสรรคในความรักเลยดีกว่าใจเย็นๆใจร่มๆส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องอารมณ์ล้วนๆเลยส้มบอกเลยหลายๆคู่นะยังซัพพอร์ตรับผิดชอบในเรื่องเงินส่งเสริมกันในเรื่องงานเงินได้ดีมากๆเลยนะคะอันนี้ควรรักษาไว้เนาะนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดอาจจะมีคนที่เข้ามาเปย์คนที่มีฐานะดีที่เข้ามาแต่ดูด้วยว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าถ้าโสดจริงก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะพิจารณาค่ะว่าเรารับอะไรในนิสัยเขาได้บ้างเนาะจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหากันทีหลังเนาะนะคะอีกใบหนึ่งนะคะใบสุดท้ายคือ Beautiful Souls นะคะ Beautiful Souls โหปิดท้ายได้อย่างดีบอกเลยว่าไพ่ใบนี้คือเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่สวยงามคุณต้องมอบให้กับตัวเองก่อนเป็นการโอบกอดตัวเองก่อนพลังงานในเชิงบวกอย่าเพิ่งไปมอบให้ใครถ้าเรายังไม่เต็มมันจะเกิดการว้าแหว่งเมื่อมอบไปมอบให้กับตัวเองให้เต็มเลยอะไรดีๆให้กับตัวเองให้เต็มพอเต็มแล้วมันจะล้นค่ะเราเอาที่ล้นนั้นไปให้คนที่เรารู้สึกโอเคด้วยและมอบให้กับคนที่เขาพร้อมที่จะมอบความรักให้กับเราด้วยมันจะเป็นการให้ระดับไม่มีที่สิ้นสุดและไม่รู้สึกว้าแหว่งค่ะสำคัญไม่ว่าจะเลือกความรักแบบใดนะเลือกบนพื้นฐานจิตวิญญาณที่มีความสวยงามและรักตัวเองนะคะแล้วคุณก็จะเลือกได้ถูกต้องมากกว่าเดิมนะคือถามว่าถูกต้องไหมส้มคิดว่าถ้าไม่พูดถึงเรื่องความถูกต้องคุณจะสามารถเลือกความรักที่มันดีต่อใจคุณได้มากกว่าเดิมประมาณนี้เลยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวธนูนะขอให้ชาวธนูมีความรักที่ดีโชคดีในความรักสุขภาพแข็งแรงนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ